ไหนดูซิวันนี้เราจะทำอะไรกันดีแกขึ้นมาทำไมไอ้หมาโง่แล้วนี่แกเอาอะไรมาไหนดูซินี่มันแป้งนี่นะแกไปเอามันจากไหนแกทำดีแล้วไอ้หมาโง่ไหนดูซิว่าฉันจะทำอะไรกับมันดีมีความคิดยังไงไอ้หมาโง่เจ้านายมึงก็เอาไประเบิดมันอย่างเคยนั่นแหละไอ้เจ้านายโง่แกทำให้ฉันดูแย่ฆ่ามันเลยดีไหมพี่ชายใจเย็นๆเก็บมันไว้ดูเล่นก่อน A few moments later. แล้วแป้งนี่มันคืออะไรอ่ะพี่ชายแป้งเนี่ยนะมันทำมาจากแร่ทัศน์ซึ่งเป็นแร่ที่มีธาตุแมกนีเซียมซิลิเกตเป็นส่วนประกอบหลักแล้วมันจะสามารถทำอะไรได้บ้างอ่ะมันก็แล้วแต่จุดที่มันอยู่นะถ้าอยู่บนโต๊ะแต่งหน้าก็จะเอาไว้ทาหน้าถ้าอยู่บนโต๊ะอาหารก็เอาไว้ทำอาหารแล้วที่หนูเห็นติดตามกางเกงในล่ะกางเกงในน้องไปเห็นที่ไหนอ่ะก็ของพี่นั่นไงมันใช้ทำอะไรอ่ะมันใช้กันไข่เหนียวฉันจะพาเธอลอยไปลอยมาลอยจังหูลอยจังหูลอยจังหูโอ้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 